นี่คือความจริงใครทำใครได้ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นดังนั้นนี่คือความจริงของชีวิตที่จะต้องเรียนรู้ทั้งหมดจดไว้9 หมอแห่งความสำเร็จ9เลยครับ9 หมอ9 หมอ 9 Dr. Success หมอที่ 1 หมอฮวงจุ้ยหมอที่ 2 หมอดูหมอที่ 3 หมอพระหมอที่ 4 หมอผีหมอที่ 5 หมอแพทย์หมอแพทย์หมอรักษาโรคอะครับหมอที่ 6 หมอความคือทนายหมอที่ 7 หมอการตลาดหมอที่ 8 หมอจิตวิทยาหมอที่ 9 หมอวิจัยวงเล็บนะความต้องการลูกค้าพี่ปุ๋มเห็นไหมมันเฉลยในข้อที่ 9อยู่นะจะไม่ให้คำแนะนำอะไรนะครับจงคิดในมุมของอะไรรู้ไหมลูกค้าต้องการเพราะเราจะทรายแนวทางการบริหารจัดการลงไปตามอะไรรู้ไหมที่เขาต้องการถ้าเราตราบใดไม่สามารถปิดความต้องการลูกค้าได้ก็ปิดการขายไม่ได้แสดงว่าหมอวิจัยคือวิจัยความต้องการลูกค้าหรือคิดอย่างลูกค้าเลยว่าไออาชีพเราไปให้คำแนะนำเขานั้นลูกค้าที่เขาพอใจในคุณภาพราคาปริมาตรแล้วก็แบรนด์อยู่ตรงไหนบ้างนั่นเราต้องวิจัยให้หมดนะแล้วรู้ไหม9 หมอเนี่ยฟังไว้ก่อนนะในชีวิตจริงจะต้องรู้นะไม่จำมาเป็นต้องมาเรียนฮวงจุ้ยนะที่ทุกคนเคยมีคนถามไหมเฮ้ยแกว่าชัยภูมิร้านนี้เป็นยังไงบ้างเฮ้ยแกว่าร้านที่ทำเลดีไหมเพื่อนรอบข้างหรือคนรอบข้างเขาชอบถามพี่จริงไหมหรือเคยได้มีคนถามไหมเพราะในชีวิตจริงเราต้องใช้และรู้ฮวงจุ้ยไว้ก็เป็นประโยชน์นะข้อที่ 2 หมออะไรหมอดูถ้าคาดการสภาวะอนาคตไว้ล่วงหน้าบ้างก็เป็นประโยชน์ต่อเราไม่น้อยจริงไหมถ้ารู้ไว้ถูกผิดไม่รู้แต่อย่างน้อยมันทำให้เราระวังตัวและไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนั่นก็เป็นข้อที่ดีนั่นคือหมอดูต่อไปหมอพระเวลาจิตว้าวุ่นสับสนญาติพี่น้องเราแนะนำให้ทำบุญทำทานสวดมนต์สมาธิไปถือศีลจริงไหมรู้ไว้บ้างว่าวัดไหนอะไรยังไงการถือศีลภาวนาเป็นยังไงบ้างก็ไม่ได้เสื่อมเสียนะหมอผีเหรอนึกอะไรไม่ออกเมตตาคุณนางอรหังเมตตาจะเปิดร้านทำอะไรต่างๆไม่ต้องไปท่องเป็นภาษาองค์กุมารหรือองค์เจ้าแม่นางกวักเป็นลูกสาวอะไรลูกสาวอะไรองค์ปู่เจ้าเขาเขียวลูกสาวคนเดียวชื่อว่านางกวักชายเห็นชายรักก็ไม่ถึงขนาดนั้นพวกนี้มันเป็นบทอะไรเชิงหมอผีนึกภาพออกไหมครับหมอผีก็ต้องรู้ไว้บ้างเพราะเวลาเปิดร้านยกประตูร้านเมตตาคุณนางหังเมตตาแล้วยกประตูขึ้นมาปุ๊บเป็นภาพลูกค้าเต็มร้านก็มโนมยิทธินะหรือการข่มจิตนั่นแหละรู้ไว้บ้างก็ไม่ได้เสียหายต่อไปหมออะไรหมอความหมอแพทย์รู้ใช่ไหมว่าปวดท้องทานยาอะไรปวดหัวทานยาอะไรรู้ไว้บ้างก็ไม่เสียหายนะออกกำลังกายดูแลพักผ่อนเป็นยังไงบ้างหรือให้คำแนะนำว่าเป็นยังไงบ้างก็ต้องรู้จริงไหมเพราะมันเป็นความรู้โดยปกติที่เราเรียกว่าความรู้พื้นฐานนะต่อไปหมอความทุกวันนี้เป็นไงบ้างค้ำประกันเช่าอะไรต่างข้อพิพาทเกิดขึ้นได้ง่ายเห็นไหมและที่สำคัญทุกวันนี้พรบคอมเป็นไงบ้างใครโพสอะไรต่างๆนิดหน่อยเป็นไงบ้างแม่งติดคุกเป็นเดือนแล้วนึกภาพออกยังดังนั้นพวกนี้มีผลไหมมีผลดังนั้นข้อกฎหมายก็รู้ไว้บ้างจะเช่าจะค้ำประกันใครเป็นยังไงบ้างเคยเห็นเล่มของกรมธรรม์ใช่ไหมแม่งหนาเติร์ละเอียดยิบเคยอ่านกันจบไหมมีแต่ให้เซ็นกูก็เซ็นแต่เวลารักษาแม่งเบิกไม่ได้เป็นไงบ้างลืมอ่านข้อนี้มันมีข้อยกเว้นข้อยกมันฉลาดเขียนได้ไหมข้อกฎหมายให้กลับไปดูข้อนู้นโดยอ้างอิงจากข้อนี้แล้วโอ้โหแม่งหน้าไหนวะคือมันจะยกอย่างนี้มันจะไม่พิมพ์ละเอียดนะจะว่าให้ยกกลับไปดูข้อนั้น
ให้ใช้ข้อนั้นแทนข้ออะไรต่างๆในข้อตกลงนั่นคือหมอความก็ต้องรู้ไว้บ้างนะต่อไปหมอการตลาดเฮ้ยแม่งทุกวันนี้ร้านแย่ว่ะแกมีคำแนะนำให้ทำอะไรได้ไหมวะในการจัดร้านจะเป็นราคาสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมโปรโมชั่นพวกนี้คือการตลาดนะมันก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราจริงไหมแล้วที่สำคัญเราต้องมีจิตวิทยาในการอ่านคนและนำเสนอด้วยคนถึงจะเชื่อเราถ้าเราไม่มีจิตวิทยาในการเข้าถึงอารมณ์คนก็ไม่ได้ความเครดิตหรือความเคารพเชื่อถือแล้วนะและที่สำคัญคิดอย่างลูกค้าตัวสุดท้ายนะก็หมายความว่าเป็นการตอบโจทย์ในปัญหาทุกอย่างเอาใหม่พี่ครับร้านอาหารทะเลเมื่อกี้ต่อไปนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะนี่คือความจริงแต่มันตลกในกายทุกครั้งที่ไปดูฮวงจุ้ยจงเชิญเก้าหมอเป็นองค์ประทับหรือหาเก้าหมอไปเป็นเหมือนประเภทว่าทีมงานไปเจอหน้างานร้านอาหารทะเลที่ของไม่สดไม่อร่อยนึกออกใช่ไหมครับเวลาไปดูงานทุกครั้งเลยนะลองนึกภาพเชิญองค์หรือเชิญที่ปรึกษาตามหลังเราไปด้วย9 คนนี้นะคนแรกคือหมออะไรก่อนผมช่วยเฮ้ยผมช่วยงานนี้มึงว่าไงวะผมดูไม่ใช่กูเชิญคนอื่นก่อนได้ไหมเพราะกูเห็นรู้สึกว่ากูจัดยังไงมันก็ไม่เห็นผลเพราะปัญหาไม่อยู่ที่ตัวกูหมอที่แรกมันวิเคราะห์มันออกมาอย่างนี้ละนึกภาพตามนะหมอที่2หมออะไรให้กูทายจริงอ่ะกูทายได้ว่าเจ๋งว่าถ้ามันเป็นอย่างเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีปัจจัยที่จะให้ดวงดีขึ้นมาได้เลยดังนั้นกูทายได้เลยว่าถ้ามึงยังเป็นอย่างเนี้ยเพราะปัญหาอยู่ที่ตัวมึงไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ตัวดวงสะดอกเคราะห์แก้กรรมยังไงก็ไม่ได้ช่วยแล้วตรงนี้ดังนั้นแก้ปัญหาที่ตัวมึงเองก่อนไหมดังนั้นหมอดูบอกว่ากูช่วยไม่ได้ว่ะถ้ากูช่วยนะขอโทษนะกูทายได้อย่างเดียวว่าแม่งไม่รอดเจ๊งแน่ๆเพราะสุดท้ายต้องเจ๊งแน่ถ้าร้านมึงยังเป็นอย่างนี้หมอดูก็ทายอย่างนี้เลยนะตามอะไรหน้างานต่อไปหมอพระโอ้ยโยมต่อให้เอาพระประธานในโบสถ์ไปตั้งที่ร้านโยมบุญบารมีขององค์พระแค่ไหนนะก็ไม่ช่วยร้านโยมให้เจริญหรอกเพราะอะไรรู้ไหมปัญหาไม่ได้อยู่ที่บุญกุศลแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวสินค้าคุณแดกไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่บุญกุศลดังนั้นไม่อยากจะบอกเลยว่าต่อให้เอามาประเคนอาตมาแค่รับประเคนแต่จะแดกหรือไม่แดกฉันไม่ฉันนั้นก็ค่อยว่ากันนั่นคือความเป็นจริงไม่ใช่หรือต่อให้อรหันต์มาเจิมอ่ะอรหันต์บอกก็ไม่ได้ช่วยนะต้องบอกตรงๆเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ได้ปิดการขายด้วยตัวของมันเองมันเป็นแค่มงคลคือดีงามแต่รสชาติและราคาคือความคุ้มค่าต่างกันนะแยกให้ออกก่อนว่าความดีงามกับความคุ้มค่ามันต่างกันลูกค้าคิดที่ความคุ้มค่าแต่เราหันให้ความเป็นมงคลต่อไปหมออะไรโอ้ยพ่อต่อให้จุกพาเพื่อนมา100 ตัวแล้วหมดรถเข้าจุกก็ไม่ช่วยนะพ่อนะพ่อทำอย่างอื่นก่อนไหมเดี๋ยวให้จุกมาช่วยไอ้จุกมันมาด้วยนะมันบอกอย่างงี้พี่หมอผีต่อไปหมออะไรหมอแพทย์โอ้ยฉันพอรู้นะว่าควรจะแนะนำยังไงที่บอกว่ากินแล้วท้องไม่เสียแต่ปลามึงเน่าซะขนาดนั้นเรามาต้มยำให้เขาคิดว่ามึงท้องเสียอาหารเป็นพิษแน่ผ่านกูไปก่อนไหมเพราะหมอแพทย์ก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่กูต่อไปหมออะไรโอ้ยถ้ามีปัญหาเช่าที่บอกกูแต่ตอนนี้ปัญหามึงไม่ใช่เช่าที่กูช่วยไม่ได้ต่อไปหมออะไรหมอการตลาดอ้ำอึ้งกูพอช่วยได้นะแล้วหมอการตลาดก็โยนไปถามว่าเฮ้ยไอหมอวิจัยมึงมองว่าไงอ่ะหมอการตลาดกับหมอวิจัยสบตากันปิ๊งโอเคกูพอรู้ปัญหาแล้วมึงวิจัยความต้องการของลูกค้าไอหมอวิจัยบอกว่าถ้าในเรื่องอาหารลูกค้าต้องการรสชาติอร่อยของสดคุณภาพดีราคาถูกยิ่งบริการเยี่ยมกูเข้าแน่เข้าใจยังหมอวิจัยว่าทุกครั้งในการเปิดร้านอาหารรสชาติต้องอร่อยก่อนแล้วของมีคุณภาพแล้วราคาไม่แพงนึกออกไหมครับแล้วราคาไม่แพงแล้วบริการดีกูเข้าแน่ลูกค้าเข้าแน่นี่หัวใจลูกค้านักวิจัยมานักการตลาดมองว่าจริงพี่ต้องปรับปรุงเรื่องรสชาติผมเข้าใจทำไมรสชาติเป็นอย่างนี้รู้ไหมอาจจะไม่นิ่งเพราะนานๆทำทีเพราะคนมันไม่ค่อยมีมานานแล้วข
ของไม่สดเพราะสต็อกของไว้นานเกินก็ไม่สดจริงได้ไหมครับเกิน3 วัน5 วันก็ไม่อร่อยนะเพราะของทะเลเข้าใจไหมแล้วที่สำคัญบริการห่วยเพราะอะไรไหมเด็กไม่มีคนก็เลยเดินตามจับโปเกมอนตามกระแสหน่อยเดินตามจับโปเกมอนหรือเล่นเกมเข้าใจไหมกับมือถือมันก็เลยทำให้เด็กไม่มีสมาธิในการบริการหรือใส่ใจนึกออกใช่ไหมครับและสำคัญเมื่อขายได้น้อยก็ต้องไปบวกราคาเพิ่มเพื่อให้กำไรเยอะเลยเข้าใจที่มาของปัญหาร้านไหม ว่าทำไมต้องขายแพงบริการแย่มันเป็นลูกโซ่จากการไม่มีลูกค้าไงดังนั้นนักการตลาดบอกเลยว่าปรับปรุงรสชาติและคุณภาพหมดคือหมดไม่ต้องมาสต็อกบอกว่าเอาใจลูกค้าทุกเมนูบอกวันนี้ของหมดนะคะก็ว่ากันไปให้เขารู้สึกว่าเราขายดีนึกออกไหมครับปรับปรุงบริการใหม่แล้วฟิกเด็กเก็บมือถือก่อนอย่าให้มือถือถ้าทำงานก็เก็บเข้าตู้เก็บเข้าล็อกเกอร์ไว้แล้วราคาเอามารีโนเวทใหม่ถ้าราคาไม่ลดก็ต้องเพิ่มจานและเพิ่มขนาดให้มันรู้สึกว่าคุ้มค่าการตลาดที่ดีนะฟังไว้ก่อนนะทุกคนชอบคิดว่าการลดราคาแล้วชนะยกคุณภาพต่างหากที่คุ้มค่ากว่าอย่ากดกำไรตัวเองลงแต่เพิ่มความคุ้มค่าเข้าไปสมมุติขายบ้านลูกค้าขายไม่ได้บอกว่าลดราคาสิลูกค้าจะย้อนกลับมาว่าเลยไม่ได้ไปจับด้วยถ้ากูรู้ว่าลดราคากูก็รู้ถ้าลดแต่กูลดไปนานแล้วแต่ที่กูไม่อยากลดเพราะมันลดไม่ได้แล้วเห็นไหมถ้าเราบอกว่าลดราคานะครับแปลว่าเราโง่นะหน้างานเพิ่มอะไรรู้ไหมไม่ต้องลดสิแต่มันเพิ่มมูลค่าเข้าไปแทนก็ราคาเดิมแต่สาดสีเอาสีรองพื้นนี่แหละทาใหม่นึกออกใช่ไหมครับถ้าว่าใหม่ไม่เปลี่ยนลูกบิดเปลี่ยนชักโครกเพราะเวลาคนซื้อบ้านมือสองเป็นไงบ้างจะมองว่านึกออกไหมครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างจัดส่วนที่1ค่าต้นไม้ไม่กี่หมื่นหรอกเข้าใจไหมเบสเสร็จทำให้หมด50,000กับลดราคาลง200,000แต่ลงทุนเพิ่มอีก50,000ก็มีค่าเท่ากับลดไปแค่50,000แต่ได้เงินมา150,000ซ่อนอยู่ไหมแต่ถ้าลูกค้าจะมองที่อะไรแล้วมันคุ้มค่าขึ้นไหมเพราะเงิน50,000มีค่าบอกนี่ค่าจ้างช่างอะไรทำแล้วหมดไป200,000มันดูดีกว่าไหมแสดงว่าจงเพิ่มคุณภาพไม่ใช่ลดราคาแล้วจะทำให้การปิดการขายง่ายขึ้นเพราะการลดราคาเชื่อไหมไม่ต้องเชิญสินแสเขาก็รู้ว่าควรจะลดถ้าเขาบอกว่าถ้ารู้ว่าลดราคากูก็รู้แต่ควรจะเพิ่มปริมาณหรือคุณภาพอันนั้นลูกค้าไม่รู้นะดังนั้นอย่าครับผมย้อนไปถามนิดนึงคือในแง่ที่ร้านอาหารเมื่อกี้นะฮะที่บอกว่าในแง่การตลาดหรือวิจัยเนี่ยเราอาจจะมองเห็นแล้วแต่ถ้าในแง่ของเราซึ่งเป็นผู้ไปแก้ปัญหาเนี่ยเดี๋ยวยังไม่จบโชคยังค้างอยู่เดี๋ยวการจบเดี๋ยวพี่จะไม่ต้องถามเดี๋ยวพี่จะเข้าใจเลยอ่ะกลับมาเมื่อกี้ว่าลงในเรื่องความคุ้มค่าคราวนี้ไอ้นักจิตวิทยาบอกว่ากูเก็ตแล้วที่ฟังพวกมึงคุยเดี๋ยวคุณจะนำเสนอถ่ายทอดให้ลูกค้าฟังเองตรงนี้นะครับนักจิตวิทยาจึงทำงานไงว่ากูจะพูดยังไงให้มีเหตุและผลนึกออกใช่ไหมครับชิงคำตอบให้ก่อนในฮวงจุ้ยนะพี่จำไว้เลยนะทุกครั้งที่ตอบหรือแนะนำความจริงแต่ต้องติดสำเนียงฮวงจุ้ยเขาเชิญเราด้วยความเชื่อฮวงจุ้ยเราอย่าพูดความจริงเพียวๆเพราะเขารู้สึกว่าความจริงนี่กูก็รู้แสดงว่าทุกครั้งที่พูดคำแนะนำด้วยความจริงแต่ติดสำเนียงฮวงจุ้ยคำว่าติดสำเนียงฮวงจุ้ยนึกออกไหมครับด้วยความร้านเนี้ยพลังไม่โฟการขับเคลื่อนของพลังในร้านจึงไม่ดีการจัดโต๊ะการจัดทุกอย่างให้มันดูเป็นระเบียบกว่านี้ให้มันมีมาตรฐานมีความเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์มและเด็กอะไรก็แล้วแต่ต้นไม้ก็จัดเพื่อเปิดพลังเคาน์เตอร์ย้ายมันเป็นการรวมให้เห็นว่าอะไรล่ะลงไปด้วยวิชาแล้วที่สำคัญในการเปิดรับพลังเรียบร้อยแล้วคราวนี้นิดหนึ่งนะพี่มาปรับปรุงรสชาติและคุณภาพให้ดีกว่านี้ด้วยรองรับกับสิ่งที่จัดไปมันจะเป็นการกระตุ้นทำให้ฮวงจุ้ยเห็นผลได้ง่ายมันหักลงให้รู้สึกว่ากูจัดด้วยฮวงจุ้ยแต่แค่คุณสร้างปัจจัยมารองรับสิ่งที่จัดใหม่ได้ไหมอันนี้ทิ้งตอบให้นิดหนึ่งก่อนแต่แท้จริงแล้วนะครับนักวิจัยคืออะไรขอโทษนักจิตวิทยาคือคำแนะนำเดี๋ยวกูจัดการให้นี่คือคำพูดของนักจิตวิทยาเข้าใจไหมที่จะรู้ว่าพูดยังไงให้ลูกค้าเชื่อแล้วปฏิบัติตามคราวนี้แนะนำเสร็จปุ๊บไอหมอดูฮวงจุ้ยไอองค์ฮวงจุ้ยปุ๊บมันขึ้นมาเลยเฮ้ยถ้ามึงแก้ปัญหานี้ได้กูช่วยได้เดี๋ยวกูจะจัดหน้าร้านให้สวยนะทำสีสันจัดหน้าร้านแล้วทำทางเข้าให้ดึงดูดพลังกูจะวัดองศาแล้วตั้งตำแหน่งทุกอย่างให้เป๊ะเลยนะไปดูนะรับรองกูจะเสริมมึงได้ทีนี้หมอฮวงจุ้ยมีฤทธิ์แล้วทำไมหมอฮวงจุ้ยมีฤทธิ์เพราะปัจจัยมันรองรับไหมต่อไปหมออะไรกูทำนายได้เลยว่าร้านมีคนเยอะ
เพราะถ้ามึงแก้ปัญหาให้กูเห็นแล้วกูเห็นปัจจัยจริงที่จะทำให้อนาคตของร้านนี้เป็นไงบ้างหมอดูไทยได้ไหมได้ต่อไปหมออะไรอุ้ยเดี๋ยวอาตมาเจิมนะรีโนเวทร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเจิมให้รับรองร้านนี้จะขายดีเป็นร้านไหนเพราะฉะนั้นพระก็ศรัทธามีพลังได้จริงนะแล้วเวลาพระอาจารย์มาเจิมแล้วเวลาร้านขายดีเลยนี่เพราะพระอาจารย์มาเจิม